ความสวยงามทางสายตาที่มีอยู่จริงความอบอุ่นความประทับใจที่หาซื้อไม่ได้ความสุขที่มาพร้อมกับการเดินทางเพราะที่นี่คือเมืองไทยไปกับทั่วถิ่นแดนไทยทะเลหมอกปากใต้ภูตาจออำเภอกระโปงจังหวัดพังงา